สวัสดีครับคอกาแฟและนักฟังเรื่องเล่าทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการจิบกาแฟแลเรื่องเล่ากับผมออสครับกาแฟแก้วในวันนี้อาจจะมีรสขมปนอยู่สักหน่อยนะครับเพราะเรื่องที่ผมกำลังจะเล่ามันคือบันทึกของความเชื่อความไม่เชื่อและราคาที่ต้องจ่ายให้กับมรดกตกทอดชิ้นหนึ่งที่มีบางสิ่งบางอย่างสิงสู่อยู่ในนั้น เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อหมูนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หนุ่มไฟแรงได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิตพ่อของเขาที่อยู่ต่างจังหวัดเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันหลังจากผ่านพ้นความโศกเศร้าไปได้ไม่นานหมูก็ได้รู้ว่ามรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้ให้คือบ้านไม้ทรงไทย2 ชั้นหลังเก่าที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางสวนมะพร้าวด้วยความคิดของนักธุรกิจ เขาเห็นภาพรีสอร์ทสุดหรูขึ้นมาในใจทันที หมูจึงตัดสินใจเดินทางไปบ้านพักหลังนั้นชั่วคราวเพื่อลงมือวาดแบบแปลนด้วยตัวเอง เมื่อเขามาถึงภาพที่เห็นคือบ้านไม้สักหลังใหญ่ที่การเวลาได้ฝากล่องรอยเอาไว้ทั่วทุกตารางนิ้วกลิ่นอับของไม้เก่าลอยปะทะจมูกแต่มีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาและทำให้เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง เสาเอกของบ้าน มันมีสีเข้มกว่าเสาเอกต้นอื่น มีของเหลวคล้ายน้ำมันไหลซึมออกมาเป็นทาง ใช่แล้วครับ มันคือเสาตกน้ำมัน หมูเคยได้ยินเรื่องเล่าพวกนี้มาบ้าง เรื่องของดวงวิญญาณนางไม้หรือแม่ตะเคียน แต่ในฐานะที่เชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าสิ่งลี้ลับ เขาได้ปัดความคิดนั้นทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ยังไม่ทันได้สำรวจบ้านดีนัก รถกระบะเก่าๆคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอด เป็นลุงตีพี่ชายของพ่อเขานั่นเอง ลุงตีเดินเข้ามาทักทาย แต่แววตานั้นดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ คำถามแรกที่ออกมาจากปากของลุงตีคือจะขายไหมบ้านหลังนี้ลุงอยากได้ หมูปฏิเสธอย่างสุภาพบอกถึงแผนที่จะรีโนเวทบ้านหลังนี้ สีหน้าของลุงตีเปลี่ยนไปทันทีจากเรียบเฉยเป็นขุ่นมัว ก่อนจะเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่กดต่ำลงคิดดีแล้วเหรอบ้านหลังนี้มีผีนะผีดุด้วยอยู่กันไม่ได้หรอกขายให้ลุงถูกๆเถอะคำขู่ของลุงตีไม่ได้ทำให้หมูเปลี่ยนใจเขามองว่ามันเป็นเพียงอุบายของคนที่อยากได้ของถูกเท่านั้นแต่คุณตีหารู้ไม่ว่าคำเตือนนั้นมีความจริงซ่อนอยู่คืนแรกหลังจากที่หมูกางแบบแปลนลงบนโต๊ะไม้เก่า ความเงียบของสวนมะพร้าวก็เริ่มทำงาน มันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วเขาก็ได้ยินมัน เสียงเหมือนคนแก่ ลากเท้าช้าๆ อยู่ใต้ถุนบ้าน หมูหยุดมือ ลุกขึ้นไปชะโงกดูที่หน้าต่าง แต่ก็เห็นเพียงความมืดและความไหวของทิวมะพร้าวเท่านั้น หมูคิดในใจว่า คงเป็นเสียงลมแล้วมั้ง แต่แล้วกลิ่นเหม็นสาบคล้ายเนื้อเน่าก็โชยเข้ามาในห้องมันรุนแรงจนต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูกเขาคิดว่าคงจะมีหนูหรืออะไรสักอย่างที่ตายอยู่แถวนี้คืนนั้นหมูทำงานต่อจนดึกท่ามกลางเสียงลากเท้าที่ดังขึ้นเป็นพักๆและกลิ่นที่ลอยอยู่ในอากาศคืนต่อมาเหตุการณ์เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเขามากขึ้น ขณะที่หมูกำลังเอนตัวลงนอนเขากลับรู้สึกถึงลมเย็นเยือกพัดปะทะเข้าที่ต้นคอทั้งที่หน้าต่างทุกบานปิดสนิทความรู้สึกหนักอึ้งกดทับลงมาที่หน้าอกเขาเริ่มหายใจไม่ออกเหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งทับเขาอยู่หมูพยายามลืมตาแต่เปลือกตามันหนักอึ้งเกินจะฝืนทันใดนั้นเตียงทั้งหลังก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เหมือนมีใครกำลังเขย่ามันอย่างบ้าคลั่งเขาสะดุ้งสุดตัวรีบลุกขึ้นมาเปิดไฟทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติไม่มีใครไม่มีอะไรแต่แล้วเขาก็ได้ยินมันชัดเต็ม2 รูหูเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูขวาว่านอนหลับสบายดีไหมคุณหมูขนลุกสู้ความเชื่อมั่นในเหตุและผลของเขา เริ่มพังทลายหรือนี่จะเป็นฝีมือของลุงตีแต่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงวันต่อมา
ความน่ากลัวไม่ได้รอให้ถึงเวลากลางคืนอีกต่อไปขณะที่เขากำลังเดินสำรวจบ้านเขาต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าภาพถ่ายขาวดำของผู้หญิงสวยคนหนึ่งที่เคยแขวนไว้กลางผนังตอนนี้มันกลับไปแขวนตรงหน้าต่างเขาจำได้แม่นว่าไม่เคยแตะต้องมันเลยและในห้องรับแขกจะมีแจกันหยกเก่าแก่ที่วางอยู่ข้างโทรทัศน์สิ่งที่เขาเห็นคือศีรษะของมนุษย์ที่โผล่ออกมาจากปากแจกันดวงตาเบิกโพรงจ้องมาที่เขาก็พริบตาครั้งหนึ่งศีรษะนั้นก็หายไปเหลือเพียงแจกันเปล่าๆเย็นวันนั้นหมูขับรถออกไปซื้อของเข้าบ้านเพื่อสงบสติอารมณ์แต่เมื่อกลับมาถึงเขาก็ต้องตัวแข็งทื่อร่างเงาดำทะมึนสูงกว่า3 เมตรยืนค่อมถนนทางเข้าบ้านเขาอยู่ดวงตาคู่นั้นจ้องเขม่งมาที่รถของเขาคุณหมูเหยียบเบรกจนตัวโก่งหัวใจเต้นรัวๆเหมือนจะทะลุออกมาจากนอกอกเขาหลับตาปีพอลืมตามาอีกครั้งหนึ่งร่างนั้นก็หายไปแล้วเมื่อจอดรถเสร็จเขาก็ก้าวขาแทบไม่ออกและบนกระจกหลังรถที่ขุ่นมัวไปด้วยฝุ่นมันมีรอยมือสีดำขนาด4 นิ้ว2 ข้างประทับอยู่เหมือนมีใครพยายามเกาะรถตามเขาเข้ามาจุดแตกหักมาถึงในคืนที่3เสียงที่เขาได้ยินในคืนนี้ไม่ใช่เสียงลากเท้าอีกต่อไปแต่เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงนั้นดังมาจากใจกลางบ้านดังมาจากเสาเอกต้นนั้นหมูที่อยู่ในสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่นจำเป็นต้องลืมตาขึ้นและภาพที่เขาเห็นคือเงาร่างของผู้หญิงผมยาวค่อยๆคลานออกมาจากโคนเสาตกน้ำมันต้นนั้นใบหน้าของเธอซีดเผือกดวงตาเป็นหลุมลึกโบร่างกายมีร่องรอยบาดเจ็บสาหัสเธอยื่นมือที่สั่นเทามาทางเขาท่าทางน่าเวทนาแต่ก็น่าสยดสยองในเวลาเดียวกันหมูอยากจะกรีดร้องอยากจะวิ่งหนีแต่ร่างกายของเขาแข็งเป็นหินเขาก็มันจะเสียสตินี่มันเกินกว่าการกลั่นแกล้งของลุงตีไปไกลแล้วความสยองขวัญยังไม่จบสิ้นในคืนสุดท้ายที่เขาตัดสินใจจะอยู่ที่นี่เขามองไปนอกหน้าต่างและสิ่งที่เห็นคือร่างของทหารในชุดเครื่องแบบเก่าๆแขนหายไป1 ข้างร่างกายเน่าเละเทะยืนอยู่บนหลังคารถของเขาใบหน้าของทหารคนนั้นห้อยลงมาไร้ดวงตาปากแหว่งเวอะและมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของหมูมันไม่ใช่เสียงที่ได้ยินทางหูแต่เป็นเสียงที่ดังมาจากข้างในหัวเสียงนั้นพูดว่าพวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่พอแล้วคุณหมูทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเขารีบเก็บข้าวของและโทรหาลุงตีทันทีและบอกลุงตีว่าลุงผมจะขายบ้านนี้ให้ลุงในราคาที่ลุงต้องการเลยการซื้อขายเป็นไปอย่างรวดเร็วในวันที่โอนกรรมสิทธิ์ลุงตีหันมามองหลานชายด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะก่อนจะหัวเราะล่าออกมาไอ้หมูเองมันอ่อนหัดไอ้ที่เองเจอผีหลอกน่ะลุงโกหกเองลุงขอโทษด้วยนะเว้ยแต่ลุงอยากได้บ้านหลังนี้จริงๆแต่งบไม่พอแล้วไอ้เสียงเดินทุกคืนน่ะมันก็เสียงของลุงเองนี่แหละไปเดินให้ได้ยินหมูได้แต่ยืนเงียบเขามองหน้าลุงเขาด้วยแววตาที่ซับซ้อนในใจของเขามันไม่ได้รู้สึกโกรธหรือเสียหน้าที่ถูกหลอกแต่เขากลับรู้สึกสะใจเพราะสิ่งที่เขาเจอมันไม่ใช่แค่เสียงเดินมันคือเสียงกระซิบกลิ่นเน่าเตียงที่สั่นไหวรูปที่ย้ายที่ได้เองหัวคนในแจกันเงาดำมฤตยูรอยมือปริศนาและที่สำคัญที่สุดคือผีสาวจากเสาตกน้ำมันกับร่างไร้แขนของทหารหมูไม่ได้พูดอะไรออกไปสักคำเขาเพียงหันหลังและเดินจากมาโดยที่ลุงตีไม่ทันสังเกตเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของหลานชายเขารู้ดีว่าลุงของเขากำลังเผชิญหน้ากับ
เจ้าของบ้านที่แท้จริงและเมื่อถึงวันนั้นราคาที่ลุงตีจะต้องจ่ายอาจจะไม่ใช่แค่เงินอีกต่อไปและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกาแฟแก้วนี้บางสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีอยู่จริงและความโลภก็มักจะนำพาเราไปเจอกับบทเรียนราคาแพงเสมอมันแพงจนอาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับวันนี้กาแฟของผมคงหมดแก้วแล้วขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องเล่าในวันนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆต่อเนื่อง สามารถคลิกที่เพลย์ลิสต์ทางซ้ายมือได้เลย หรือจะให้ YouTube เลือกเรื่องถัดไปให้ ก็คลิกที่วิดีโอทางขวามือได้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงกลาง เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ